ครับผมสวัสดีช่องเจรนินคนบ้านๆ นะครับวันนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในหายหน้าเนาะชมเขาโอ้เป็นตะมีปลาขอนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวพอดีมีแต่มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้านครับเยี่ยมบ้านนิดนึงต้องหาปลาขอนพี่น้องเขาก็ร่างงามเลยบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าพี่น้องอัปเดตเกี่ยวเขาเขาก็ไม่ค่อยงามหรอกพี่น้องมีแต่หญ้าแล้วแถวนี้แหละที่ผมวานทั้งวานทั้งเกี้ยวนะพี่น้องเอ้ยปลาต้องดิบผมเนี่ยปลาเขาดิพี่น้องเจ้าหญ้านี่แหละพ้นเสียของหน้าวานเป็นสิแหละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะแต่จะผู้เห็นต้นเขาเดี๋ยวพื้นที่หน้าเนี่ยก็ประมาณ10กว่าไร่นี่แหละนี่อันนี้ใส่คนเกี้ยวหงเกี้ยวเองแต่แถวฟังฝุ่นแถวบอกให้ปลูกต้องใช้ถิ่นเดือดจางรถน้ำมิตรญาพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องได้บู๊ไปบ่าตายแล้วนาข้าพเจ้าเจ้าญาพี่น้องเอ้ยแล้วพี่น้องผลเสียของหน้าวานที่เห็นนี่แหละมิตรญาเขาแทบสิบ่มีนะโอ้ยตายแล้วสิได้เขาอยู่บ่ก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าบ่ไหวนะก็สิให้คนอื่นเฮ็ดนะให้คนอื่นเฮ็ดแล้วกันแล้วก็จะมาแบ่งเขาให้นะสิบ่ไหวนะบ่คุ้มจังได๋มันก็สู่หน้าดำบ่ได้พี่น้องนะในส่วนนี้ของน้องใส่รถเกี้ยวเลยสะดวกเลยเหลือส่วนที่เหลือผมก็สิใส่รถเกี้ยวแล้วสิคานเกี้ยวแล้วเมื่อยตามที่เห็นเลยนะพี่น้องสมากวิทยาอันนี้ไอ้นี่ดำเป็นบางส่วนอันนี้ว่านครับพี่น้องสังเกตเห็นว่าหน้าดำกับหน้าว่านต่างกันครับอันนี้คือหน้าดำหญ้ามันสิบ่ค่อยมีมันสิอุดมสมบูรณ์แต่ว่ามาเปรียบเทียบกับหน้าว่านเห็นบ่พี่น้องหญ้าพอๆกับเขาเลยเอาที่ดำเอาที่งามเลยล่ะเฮ้ยเขาลมนะลมกระพัดเย็นช่วยๆพี่น้องเอ้ยกาดเริ่มหนาวแล้วเขาล่มขนาดน
ตะกะแตนนี่ของก็พอตะกะแตนนี่ก็แซ่บคล้ายๆมันเลยกระทบลกเขาก็เริ่มเรื่องละไอ้ยังบ่พอเกียร์ได้เลยเนาะโอ้ยเจเนียครับพี่น้องชมบรรยากาศอีสานบ้านเฮานำเขาขลุ่มเบิดอยู่นี่พอดีลามาที่นี่โมกขนาดง่ายกันเลยเนี่ยมีเกียร์แล้วนี่ข้าบากเขาก็บอกลอยเป็นหมาข้อเป็นไรแล้วพี่ยาล้วนๆอยู่นะส่วนที่เหลือกะที่จ้างรถเกี่ยวรถเกี่ยวเนาะไม่ไหวแล้วไม่มีเวลานะมีเกี่ยวแล้วก็เหลืออยู่ให้หนึ่งแล้วเกี่ยวมันนี่ได้หนาเสียแล้วอยู่เกี่ยวสองคนนะเกี่ยวสองคนก็ไม่บาดผมก็อยากมาอยู่บ้านกันนะพี่น้องทำงานกับผมเป็นทำงานสักเงินเดือนจะไม่ได้ตามเป้าอะไรโอ้ยนี่ปัญญาพี่น้องปัญญาล้วนๆเกี่ยวให้นี่แหละนี่ตั้งแต่อยู่บอกผมก็มีปัญญาอิตายาเอาพี่น้องตอนนี้เศร้าเมื่อยกายสิแล้วล่ะเศร้าเมื่อยเมื่อยกันนะโอ้พี่น้องเอ้ยกว่าสิได้เขากินนี่โมเมนต์ธรรมดาเลยพี่น้องเมื่อยดิโอ้เมื่อยเมื่อยเศร้าเมื่อยกินน้ำก่อนพี่น้องพักก่อนฉันเลยสิเป็นลมเป็นแรงพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อยม
ันนี้เราก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วป่ะเสร็จแล้วก็กลับบ้านทุกพี่น้องเรียบร้อย